ตอนนี้กำลังทีมงานกำลังคนห้าพาเที่ยวกำลังจะไปตัดแซ่กำลังนั่งเหือน้อยดิกำลังแล้วโอเคจะใช้เวลาจากนาทีเดียวก็ไปฮอดเนาะตอนนี้แม่กำลังนั่งเหือไปตัดแซ่นี่กำลังเดินทางออกจากบ้านแอนไปนั่งเหือน้อยจากบ้านแอนไปตัดแซ่กำลังใกล้ๆสิฮอดตัดแซ่แล้วลำหนึ่งทั้งหมดมีมันกัน9 คนอยู่นี่แบ่งเหือกัน2 ลำออกจากบ้านแอนมา5ตัดแซนั่งเรือน้อยประมาณใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีสีข้าวๆเป็นนำตกตัดแซตอนนี้กำลังสิจดเรือเราจะพาขึ้นไปเลยถึงว่ามันงามสำได้สีข้าวๆเป็นนำตัดแซลองตกลงมา5ไม่นำขาดไกลๆของตัดแซแล้วมาแล้วโอ้ตอนนี้เราเดินทางมาตัดแซเราออกบ้านแอนมาตัดแซประมาณใช้เวลาทั้งหมดประมาณอยู่10 นาทีนี่เป็นบรรยากาศตัดแซ่วันที่19 เดือน 8 2025นี่ครับบรรยากาศสดๆมอตัดแซ่เราดูทำสะอาดดีอันนี้เป็นน้ำตัดแซ่โอ้เป็นน้ำไล่เราดูน้ำสะอาดเราดูเป็นการน้ำบรรยากาศสดวันที่19 เดือน 8 2025ตอนนี้ครับพอตัดแซ่แล้วโอ้ตัดน้ำไล่เอาตัดเด้องามเนาะงามไล่อันนี้มันนำตัดแซ่โอ้ยงามธรรมชาติเลยเอาฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ดิเด้อขอหมกใจ